มนูอาหารเสริมของเจ้าตัวน้อยจากเนื้อปลานะคะเป็นอีกหนึ่งอาหารที่มีโปรตีนวิตามิน B1 โอเมก้า 3 ที่มีกรดไขมันอิ่มตัว DHA กรดอะมิโนที่ช่วยสร้างเซลล์สมองเพิ่มประสิทธิภาพความจำและการมองเห็นให้แก่ลูกน้อยวันนี้มัมส์คุกกิ้งมีเมนูข้าวตุ๋นปลาแซลมอนมาฝากค่ะต้มฟักทองในน้ำซุปใส่เนื้อปลาแซลมอนลงไปต้มจนเนื้อปลาสุกใส่ข้าวต้มลงไปค่ะขั้นตอนนี้ให้หมั่นคนเรื่อยๆนะคะแล้วก็ต้มต่อไปจนน้ำเริ่มงวดคอยสังเกตค่ะว่าปลาและฟักทองสุกดีหรือยังเมื่อปลาและฟักทองสุกจนนิ่มแล้วนะคะก็ใส่ขึ้นช่ายซอยลงไปค่ะคนทุกอย่างให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับใครที่ชอบให้ข้าวข้นมากๆจะต้มต่อไปก็ได้ตามต้องการเลยค่ะเท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟให้เจ้าตัวน้อยแล้วติดตามเมนูอาหารเด็กทุกช่วงวัยได้ใน Mom's Cooking นะคะกด Subscribe Kids Kitchen เอาไว้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ